มี่พัทรนันท์รับบทเป็นเลเน่ค่ะสวัสดีค่ะเอย่าอรพันธ์รับบทเป็นรันอรันเกตแก้วค่ะค่ะจุดเริ่มต้นค่ะเรารู้จักกันที่มหาลัยค่ะมี่รับบทเป็นเลเน่ส่วนเอย่ารับบทเป็นรันค่ะเรารู้จักกันที่มหาลัยแล้วก็สนิทสนมกันมาเรื่อยๆค่ะจนวันนึงน้องรันเนี่ยนึกอยากจะสารภาพรักกับเราแต่เขาไม่ได้สารภาพรักด้วยคำพูดเขาสารภาพด้วยการขย่งจุ๊บเราแต่ว่ากิริยาที่เราตอบกับน้องไม่ใช่การบอกรักตอบหรืออะไรเรากลับพูดกับเขาว่าใส่หัวไปให้พ้นซึ่งเป็นคำไล่ที่แรงมากค่ะหลังจากนั้นเราก็ทิ้งให้รันอยู่กับความค้างคาใจอันนั้นค่ะจนสุดท้ายเขาไปเรียนต่อที่เมืองนอกค่ะที่อังกฤษเราไม่ได้เจอกันมา5 ปีอยู่ๆวันหนึ่งค่ะเลนี่ส่งจดหมายไปให้เขาข้อความเขียนว่า I hope you're always happy แล้วก็ดอกยูพิล่าสีแดงซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของเราที่เราเคยให้กันเมื่อตอนที่เราอยู่มหาลัยใช่ค่ะแล้วตอนนั้นรันรู้สึกไงคะรันก็รู้สึกสับสนไงคะว่าทำไมตั้ง5 ปีที่ผ่านมาทำไมพี่ถึงไม่เคยติดต่อมาเลยแต่ว่าดันกลับส่งข้อความนี้กลับมาให้เราก็เลยรู้สึกว่าไม่ได้แหละเราต้องกลับไปเคลียร์ให้รู้เรื่องว่าสรุปแล้วเขารู้สึกยังไงกับเราแต่พอเราตัดสินใจกลับไปที่เมืองไทยแล้วเนี่ยกลับไปเห็นว่าสุดท้ายแล้วเขาไม่อยู่กับเราแล้วมันก็เลยเกิดความน่าสงสัยปนกับความเสียใจมากๆที่สุดในชีวิตด้วยว่าเราสูญเสียคนนี้ไปทั้งที่เรายังไม่เคยได้คุยกันเลยหลังจากที่กลับมาหลังจากนั้นมันก็เลยมีเหตุการณ์หนึ่งหลังจากที่รันได้ไปงานของพี่เลค่ะก็คือได้ไปได้ยินเนี่ยคนที่พูดถึงงานของพี่เลแล้วก็สาเหตุการเสียชีวิตของเขาและเราก็ถูกคิวไปด้วยเลยหลังจากวันนั้นนั่นก็เป็นเหตุผลค่ะที่เขาขอร้องก่อนเขาจะย้อนกลับมาใช่ค่ะเขาก็เลยบอกว่าขอถ้ามีโอกาสอีกครั้งหนึ่งขอให้ได้กลับมาช่วยชีวิตเราใช่ค่ะแล้วพอเขาตื่นมาปุ๊บเขาก็อยู่บนเตียงค่ะพร้อมกับด้ายแดงในมือถูกต้องที่เป็นสื่อกลางค่ะซึ่งสัญลักษณ์ของเรื่องนี้ค่ะการกลับมาของรันจะเกิดขึ้นจากการที่ด้ายแดงอยู่ในมือของรันเพราะว่าเป็นตัวแทนของพี่เลนี่ใช่ค่ะหลังจากงานวันนั้นน่าตื่นเต้นมากค่ะจริงๆน่าตื่นเต้นมากอยากเล่นแนวนี้อยู่แล้วด้วยเราก็แบบเราจะเล่นได้ไหมนะเลนี่เขาค่อนข้างดุเขาต้องใช้สายตาเป็นคำพูดเป็นแล้วก็กริยาเขาต่างกับเราด้วยค่ะซึ่งเราก็จะเป็นคนแมนๆบ่อยๆส่วนเขาจะมีความแบบเฟียสมีความนิ่งมีความสุขุมในตัวแล้วก็คำพูดคำจาตรงมากๆค่ะแล้วก็มีฉากบูด้วยมีฉากร้องไห้ด้วยก็ท้าทายมากค่ะตั้งแต่ครั้งแรกที่เห็นแต่ก็อยากเล่นมากๆด้วยค่ะหอย่าก็รู้สึกดีใจค่ะแล้วก็ขอบคุณทางมีเมวายแล้วก็พี่เมย์พี่เจมส์ด้วยค่ะที่ให้โอกาสดีๆที่ให้เอย่าได้รับบทเป็นรันค่ะเพราะว่าตัวละครของรันเป็นอีกตัวละครหนึ่งที่ดำเนินเรื่องแล้วก็พาตัวละครนี้ไปสู่การช่วยชีวิตใครสักคนหนึ่งที่เขารักมากๆเนี่ยค่ะหนูรู้สึกว่าความรักที่พี่เมย์ต้องการที่จะสื่อหรือว่าสื่อสารออกมาให้ผู้ชมได้รับชมในแง่ของความรักในแบบ GL อะค่ะมันบียอนมากๆเลยมันรู้สึกว่าผู้หญิงคนหนึ่งอยากจะเสียสละชีวิตของตัวเองทุ่มเททุกๆอย่างทั้งหมดในชีวิตเพื่อกลับไปปกป้องคนสักคนหนึ่งที่เขารักมากๆเนี่ยค่ะมันเป็นพลังของผู้หญิงที่มีคุณค่าแล้วก็น่ายกย่องมากๆค่ะก็เลยรู้สึกว่าตัวละครนี้ท้าทายกับเอย่ามากๆเพราะว่าได้รับบทเป็นรันจะต้องร้องไห้เยอะมากๆเลยค่ะเป็นบทดราม่าที่เยอะที่สุดในชีวิตที่ได้เล่นแล้วค่ะรู้สึกว่าภูมิใจในตัวเองแล้วก็อยากขอบคุณพี่มี่อยากขอบคุณทีมทุกๆคนอยากขอบคุณพี่ๆนักแสดงสมทบทุกๆคนเลยค่ะที่แบบว่าร่วมกันซัพพอร์ตแล้วก็สร้างผลงานนี้ออกมาสุดยอดมากๆเพราะว่าเรื่องนี้แบบน่าตื่นเต้นน่าติดตามแล้วก็เนื้อหาดีมากๆค่ะเรื่องครบรถสุดๆมีหลายพาร์ทเลยมีทั้งดราม่าโรแมนติกแฟนตาซีสืบสวนด้วยค่ะเราสองคนชอบพาร์ทไหนจริงๆมี่ชอบเลือกควบคู่ได้ไหมนะลองดู
ถ้าชอบในด้านการแสดงชอบดราม่าค่ะ รู้สึกว่าท้าทายกับการเล่นดี แล้วก็ซีนนั้นเป็นซีนที่เราส่งอารมณ์กันได้มากที่สุดและรู้สึกอินกับมันที่สุดค่ะใช่ค่ะดราม่าแต่ว่าเลิฟซีนเราก็ไม่ใช่หมายถึงตอนโรแมนติกเราก็เล่นได้ดีค่ะก็เห็นมุมมองใหม่ๆของเอย่ารู้สึกว่าเอย่าน่ารักมากๆเลยเวลาเล่นกับบทแบบนั้นค่ะของเอย่าจริงๆถ้าพูดแบบว่ามากกว่าหนึ่งได้ไหมคะค่ะถ้าพูดมากกว่าหนึ่งก็คือที่ชอบที่สุดน่าจะเป็นพาร์ทดราม่าค่ะพาร์ทดราม่าของรันที่มีเลเวลที่แตกต่างกันมากๆในแต่ละซีนนะคะเพราะว่าในคิวหนึ่งย่าร้องไห้ทั้งวันเลยค่ะแต่ว่าอารมณ์ของรันอะจะมีการสวิชกันในแต่ละซีนเยอะมากๆเลยเพราะว่าลำดับเหตุการณ์เขาเสียแล้วเขายังไม่เสียจนถึงเราเสียเองเนี่ยค่ะ ก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่เป็นโรลเลอร์โคสเตอร์ค่ะทุกคนน่าจะได้เห็นถึงสีหน้าแล้วก็สายตาของรันในแต่ละซีนที่สื่อสารออกไปอันนี้คือเป็นอีกซีนหนึ่งที่แบบชอบมากๆในเรื่องนี้แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือฉากที่เราแสดงความรักกันค่ะรู้สึกว่าเราเชื่อในตัวละครว่าเขารักคนคนหนึ่งจริงๆเขาอยากที่จะมอบความรักแล้วก็พร้อมที่จะปกป้องแล้วก็ช่วยคนนี้จริงๆนะคะหนูรู้สึกว่ามันเป็นความรักที่มั่นคงมากๆมีจุดมุ่งหมายที่ชัดเจนมากๆถ้าเราจะแบบไม่ชอบใครหรือว่ามองใครว่าเป็นตัวการเราก็ไม่ได้วอกแวกเลยเพราะว่าตัวละครนี้แบบเป็นคนที่มีจุดมุ่งหมายที่ชัดเจนมากๆเลยรู้สึกว่าพาร์ทของการที่แสดงความรักมันจริงในทุกๆความรู้สึกที่เล่นออกไปเลยค่ะเยอะมากเลยค่ะเรามีการเวิร์กช็อปค่ะเรียนกับคุณครูนินิวค่ะแล้วก็มีเรียนแอคชั่นด้วยแล้วเราก็ลองทดลองเอย่าวันนี้เราลองไปใช้ชีวิตด้วยกัน2 คนดูไหมว่าเราจะจับทริคอะไรในการเล่นกันได้บ้างหรือว่าพูดคุยให้สนิทสนมกันเพื่อที่เราเวลาถ่ายเราจะได้ไม่เกรงกันค่ะไปทำแอคทิวิตี้ค่ะแบบว่าผ่อนคลายไประบายสีแบบว่าเดินเล่นไปปิกนิกใช่ค่ะรู้สึกว่ามันทำให้เราสบายใจขึ้นด้วยแล้วก็แบบกล้าที่จะเล่นกับพี่วีมากขึ้นกล้าที่จะแบบพูดคุยสื่อสารแลกเปลี่ยนกันมากขึ้นนะคะแล้วก็พอได้มานั่งอ่านบทแล้วเข้าใจแบ็กกราวด์ทุกอย่างของตัวละครทุกตัวค่ะมันทำให้เรายิ่งอินกับซีรีส์นั้นๆและทุกฉากเราก็แสดงออกมาว่าเป็นแบบนั้นจริงๆอะค่ะแม้กระทั่งตอนที่รักกันหรือตอนที่เศร้าเราก็ยังมีความรู้สึกในนั้นมันก็เลยอินมากๆค่ะก็เลยแสดงออกมาเป็นแบบนั้นเลยค่ะน่าจะเพนติ้งนะคะเพนติ้งค่ะใช่ค่ะระบายสีเซรามิกใช่ค่ะเป็นอะไรเรียบง่ายแต่ว่าได้นั่งคุยกันไปด้วยได้คุยว่าการทำงานคราวที่แล้วเราเป็นยังไงการถ่ายเราชอบซีนไหนค่ะบางทีเรามีอะไรที่ยังไม่ได้บอกกันเราก็ได้บอกค่ะมันเป็นการดีฟทอล์กแล้วก็ใช้เวลาร่วมกันด้วยค่ะหนูว่าแต่ละคนมีพาร์ทที่เหมือนและต่างค่ะใช่ค่ะแบบว่าของพี่มี่เหมือนยังไงต่างยังไงเลเน่สำหรับมี่น่าจะเหมือนจากบุคลิกภายนอกค่ะที่คนอื่นมองแต่ด้านนิสัยมี่ว่ามี่เหมือนรันตอนกลับมาจาก5 ปีหลังค่ะที่มีความมุ่งมั่นมีเป้าหมายที่ชัดเจนจะทำตามเป้าหมายให้ได้ใช่ค่ะเป็นคนแบบมาเพื่อสิ่งนี้เราต้องทำให้ได้ส่วนของเอย่ารู้สึกว่าสิ่งที่เอย่าแตกต่างจากรันน่าจะเป็นแบ็กกราวด์ของตัวละครค่ะว่าเขาเติบโตมากับคุณยายเป็นคนที่เลี้ยงดูเขาแล้วก็คุณพ่อคุณแม่เสียไปตั้งแต่เด็กเนี่ยค่ะเขาเติบโตมาอย่างเข้มแข็งมากๆเป็นคนที่มีเป้าหมายที่ชัดเจนแล้วก็พร้อมที่จะทุ่มเทเพื่อที่จะให้ได้คนที่เขารักกลับมานะคะแต่ว่าของเอย่าเนี่ยในส่วนที่มีความเหมือนกันจะมีพาร์ทรันที่อยู่ช่วงมหาลัยค่ะจะมีความขี้เล่นน่ารักมีความเป็นเด็กยังแบบว่าดูสดใสอยู่ค่ะแล้วก็ในพาร์ทที่มีความเหมือนในตอนโตก็น่าจะเป็นตอนที่เรามีความพยายามเหมือนกันมีความมุ่งมั่นที่จะทำสิ่งต่างๆแล้วก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปตามสเต็ปค่ะเหมือนกับรันที่ค่อยๆหาปมค่อยๆหาเบาะแสไปเรื่อยๆว่าค
คนนี้เป็นคนที่ฆ่าคุณเลเน่หรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะเหมือนเขาก็จะค่อยๆไม่ได้แบบว่าพุ่งเข้าไปแล้วก็เอาผลลัพธ์กลับมาเลยใช่ค่ะ มันซีรีส์มันค่อนข้างโรแมนติกซีรีส์ดราม่าเนาะ ค่ะ ในการกองเนี่ยเนาะ อาจจะโรแมนติกดราม่า โรแมนติกดราม่า บรรยากาศในกอง บรรยากาศ จริงๆ หลังกองเราสนุกมากค่ะ เรามีพี่ ม่วนจอย ติ๊กต็อกเกอร์พี่อินฟูมาร่วมเล่นด้วย ค่ะ ตลกมากค่ะ เราเล่นกันจนเราเข้าบทและดุเขาไม่ลงค่ะ จนถ้ากล้องไม่ได้รับหน้าหนูแล้วอะหนูจะหันไปหนูก็หลับตาแล้วก็พูดบทเพราะหนูมองหน้าเขาไม่ได้จริงๆ ถ้าหนูมองหน้าเขาคือหนูขำเลยค่ะ ใช่ค่ะ แล้วพี่ๆเขาก็ติดขำกันด้วยตอนนั้นก็แบบพยายามฮึบแล้วก็คิดถึงเรื่องที่เราเศร้าที่สุดในชีวิต เพื่อที่อารมณ์ตอนนั้นเราจะได้ไม่ขำตลก พี่ มา เขา ก เป็นสีสันให้กับเรื่องของเรามากๆค่ะแบบว่าทำให้เรื่องของเรามีความแบบรสชาติกลมกล่อมมากขึ้น เวลาที่ย่าเข้าซีนฉากออฟฟิศอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะเตรียมใจไปก่อนแล้วว่าโอเคซีนนี้เราต้องใช่ค่ะ อย่างรันอย่างเงี้ยรันเขาจะมีมาดของเขาแบบจริงเหรอคะแต่ในใจหนูคือแบบ พี่สนุกมากเลยพี่เล่นกันสนุกมากตบมุกกันแบบ ใช่ ชีรับชีเหวียงชีตบชีบล็อกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ มันก็เลยแบบว่ารู้สึกว่าเป็นอะไรที่สนุกมากๆอีก ใช่ มุมหนึ่ง แต่จริงๆ อีกมุมหนึ่งก็บทเครียดมากค่ะ ค่ะ เราอยากทำงานให้ออกมาดีที่สุด เราก็เลยเลือกใช้เวลาว่าง เกี่ยวกับการอ่านบทและทำการบ้านแบบทุกวินาทีที่เรามีโอกาส เพื่อให้งานออกมาให้ดีที่สุด ส่วนใหญ่ก็จะเห็นเราแบบอยู่คนละมุม แล้วก็นั่งทำการบ้านของตัวเอง ค่ะ พอเข้าซีนก็ทำอารมณ์ เริ่มได้แล้วเราต้องการเวลาตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ แล้วพอเข้าฉากแอคชั่นแล้วก็ เข้าเป็นตัวละค ใช่ ร เอาจริงๆตั้งแต่ไพลอตเลยค่ะ อันนั้นเป็น first kiss กับเอย่าเลย first kiss first kiss ค่ะ ใช่ตอนนั้นอะโอ้พี่เมย์บอกว่าลองเลยแต่พี่เมย์แบบ ไม่ได้เวิร์กช็อปไม่ได้อะไร ถามพี่เมย์ แต่ ว่าพี่เมย์เราจะทำท่าทางยังไงดีคะพี่แบบลองเลยทำเลย มันจะมีความที่แบบว่าบทก็ต้องจำใจก็เต้น ท่าทางก็ต้องคิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันแบบอ่ะเอย่าพี่มีขอโทษนะเอย่าอย่างนี้นะพี่มีทำอย่างนี้โอเคไหมก็ลองตอนนั้นก็ตุบตับตุบตับตุบตับ หนู ตื่ เป็นวิญญาณ มก หลุด ใช่ตอน อ นั้ ย่าน งนี้เลย ตอนนั้นเป็นไพลอตที่ อ่า ที่ท้าทายมากๆเลยค่ะ อืม เพราะว่าก่อนหน้านี้ที่ญาติเคยแสดงมาก็ยังไม่ได้รับบทบาทที่เป็นบทหลักขนาดนี้ แล้วก็แสดงความรักกับตัวละครมากขนาดนี้ค่ะ แต่ว่าพอมาครั้งนี้แล้วเรารู้สึกว่าเราตั้งใจมากๆ แล้วก็อยากทำออกมาให้ดี แล้วพอมาเจอพี่มี่ก็คือรู้สึกว่า รู้สึกว่ามันไปได้ง่ายกว่าที่เราคิดมากๆเนี่ยค่ะ เหมือนเราจูนกันง่ายมากๆ เหมือนพอพี่มี่บอกว่าให้พื้นที่คอมฟอร์ตกับเราอะค่ะ ว่าเอย่าตรงนี้แบบพี่มี่ขอจับตรงนี้ได้ไหมทำตรงนี้ได้ไหมเล่นแบบนี้ได้ไหมอย่างเงี้ยค่ะ แล้วหนูรู้สึกสบายใจ ก็เลยรู้สึกว่า มันก็มีจังหวะที่ใจเต้น แล้วก็มีจังหวะที่รู้สึกว่าโอเค ว่าเหมือนเล่นโรลเลอร์โคสเตอร์เหมือนกัน มันเป็นไปได้มัน อ่าฮะ ค่ะ ด้วยความที่เราเอา ใช่ ตัวละครมาใส่เราด้วยค่ะ แล้วเราคิดว่าเนี่ยเรารักคนข้างหน้าจริงตรงข้างหน้าเราเนี่ยจริง จริง ๆ แล้วเราจะเลือกแสดงแบบไหนออกมา อืม ใช่ค่ะก็ทำแต่ลึกๆเราก็รู้ว่าเราก็เป็นตัวเรานะ ค่ะ แล้วก็เขิน ใช่ค่ะ ย้อนไปถึงประโยคที่ว่าใส่หัวไปให้คนเนี่ยค่ะ วาย มันเป็นประโยคที่แบบค่อนข้างแรงแล้วคน แรงมากค่ะ ใช่ไหมคะ ค่ะ ตอนที่ถ่ายฉากเนี้ยกดดันไหม กดดันมากค่ะ เราต้องสวิตช์อารมณ์แบบเอย่ายิ้มปุ๊บ แล้วก็มาหน้าบึ้ง แล้วทำยังไงก็ได้ให้เขาไม่มีคำถามเกี่ยวกับประโยคนั้นเลย ถ้าสมมติเราแบบเอย่าอย่าเลย เขาจะถามอีกทำไมล่ะถ้าเราพูดว่าใส่หัวไปพ้น มันเป็นคำที่แรงมาก แล้วมันเหมือนตัดจบ มันเหมือนแบบใช่ค่ะ พูดคำเดียวเลย โอ้ตอนนั้นเล่น ในเรื่อง เยอะเลยล่ะค่ะ ใช่ จนพี่ๆมอดันเธอค่ะ เขาเอามาทำเป็นลูปเป็นเพลงเลยค่ะ1 ชั่วโม 1 ชั่วโมง ง ใส่หัวไป ก็คือเป็นคำที่รันก็จำขึ้นใจเหมือนกัน ใช่ ค่ะว่าทุกครั้งที่เขาพูดคำนี้เราไม่อยากได้ยินเลย เราไม่อยากให้เขาพูดคำนี้เลย เพราะมันแบบเหมือนทำให้เราย้อนกลับไป มัน ถึ รี ง มาย วันแรก วันแรก ว่าก่อนหน้านั้นนะเขาพูดคำนี้แล้วเราเสียเขาไป ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะมันเหมือนทุกๆ EP มันเหมือนย้ำเตือนมาที่ EP 1ด้วยค่ะ ใช่ค่ะ เราก็ยังจะพูดคำนี้ว่าใส่หัวไปซะแต่เขาก็ยังอยู่ ใช่ค่ะมันเลยแบบขัดแย้งกันคนนี้ก็มีจุดประสงค์นี้ คนนี้ก็มีจุดประสงค์นี้ ไล่กันไปไล่กันมาแต่ก็สุดท้ายก็ไม่มีคนไป แล้วถ้าสมมติว่าเรเน่อยู่ตรงหน้าตรงนี้เนี่ยนะ ค่ะ จะใช้คำว่าอะไรแทนคำนี้ ใช้แทนคำนี้เหรอคะจะพูดลงได้ยังไงอะคะถ้าไม่อยู่ต่อหน้าอะถ้าต้องพูดใช่ไหมคะหลังเต็มใจแล้วค่ะเอ๊ะกลับบ้านไปก่อนนะไว้เราค่อยคุยกัน ถ้าเป็นมี่นะคะ ถ้ารู้สึกว่ายังไม่โอเค และยังไม่อยากตอบคำถามนี้ใช่ค่ะก็จะพูดแบบนี้ว่ากลับไปก่อนนะโอเคเมื่อไหร่ค่อยมาคุยกันค่ะ คิดว่าคนดูเนี่ยต้องเตรียมอะไรมากกว่ากันระหว่างทิชชู่กับหมอน อาจจะเป็นหมอนเลยค่ะซับน้ำตาได้ดีกว่าทิชชู่ อ๋อหมอนใบใหญ่ ๆ เลย ใช่อ่ะเอาไว้ซับน้ำตาไม่ได้เอาไว้จิกหรือก่อนนะ อาจจะซับน้ำตาเลยนะคะแล้วก็เอาไว้เป็นตัวแทนเลเน่ก็ต่อยลงไปเลยต่อยหมอนเข้าไปเลย ค่ะ ค่ะ3 คำเหรอคะ 3 คเป็นอะไรกับคนเก่า ไม่ใช่ หมายถึง ำเป็นอะไรกับคนเก่า นิยาม3 คำเกี่ยวกับความสัมพันธ์นะคะรักเลิกรักแล้วกันค่ะรักเลิกแล้วก็มารัก ของหนูกลับมาเพื่อเธอค่ะเป็นตัวแทนของรัน กลับมา เราดูฉากไหนนะคะ อาจจะเป็นฉาก OT แล้วกันค่ะ ค่ะ อันนั้นพี่เมย์ให้เราดีไซน์เองแล้วลองเล่นเอง เป็นตัวของตัวเอง ค่ะ ใช่ค่ะในห้องทำงาน ใช่ค่ะ ให้เราดูฉากนั้น OT Pilot ไม่ค่ะ OT ในซีรีส์ ใช่ OT ในซีรีส์แต่ว่าเป็นคำพูด OT กัน ใช่ ใกล้แล้วค่ะไปได้เลย โอ้ย โอ้ อาจารย์ยาว น่าจะต้องติดตามไปเรื่อยๆค่ะ ตอนนี้เขายังไม่รักกันเลยค่ะเลเน่กับรัน แต่ว่า EP ต่อไปตัวอย่างก็จะเกิดแล้วหรือเปล่า จะมีจริง อาจ เหร จะ อห เขิ รือยั น ง ไหม นะ นะ ทุกคนอาจจะทำหน้าอย่างนี้ อาจจะอวกาศเลยล่ะ อวกาศค่ะ อวกาศ ใส่หัวไปให้พ้นอีกสัก1 ชั่วโมง ใส่หัวไปพ้น ดูซ้ำๆเหรอคะ น่าจะเป็นช่วงที่รันเขาให้ดูวิชั่นบอร์ดค่ะ ที่มีบ้าน มีรถ มีสถานที่ทำงาน มีอังกฤษที่เขาอยากไปเรียน ช่วงนั้นมิว่ามันน่ารักมากเลยที่รันเขามีเป้าหมายทุกๆอย่าง แล้วเลเน่เขาพร้อมที่จะซัพพอร์ตเป้าหมายอันนั้นของรันให้เป็นจริงอะค่ะ แบบทำอยู่เบื้องหลังมันน่ารักมาก ของหนูนึกออกแล้ว ๆ ของหนูชอบซีนล่าสุดมากๆที่เพิ่งออกมา ก็คือซีนที่รันที่รันร้องไห้และนอนอยู่บนโซฟาแล้วพี่เลเดินมาแล้วก็จุ๊บที่ตา คอมฟอร์ตซีน หนูรู้สึกว่ามันเป็นซีนที่หาได้ยากมากๆจากพี่เลเน่แต่ว่ามันเป็นซีนที่ทุกคนจะได้เห็นในมุมมองที่เขาแบบแสดงความอบอุ่นกับรัน มันเหมือนว่าฉากนั้นขออธิบายเพิ่มเติมค่ะ อืม จริงๆ เลเน่เลือกที่จะไม่ถูกปากนะคะ จากตอนแรกที่เหมือนจะจุ๊บแต่ก็เปลี่ยนมาเป็นจุ๊บที่เปลือกตาแทน เพราะว่าเปลือกตานั้นเราเป็นคนทำให้เขาร้องไห้ค่ะ เราเลยเลือกจุ๊บที่เปลือกตาแทน ค่ะ อืม เนี่ยหนูชอบซีนนี้ อืม น่ารักมากแล้วพอหนูได้ไปอ่านคอมเมนต์ของ อืม แฟนๆหลายๆคนเขาก็ชอบซีนนี้กันมาก ที่ ๆ เต็ เต็ ม ม สิ สิ บบ เห เห ร ร อ อ คะ คะ ให้100ไปเลยค่ะ มันยังไงคะเนี่ย เต็ม10ให้ร้อย ไม่ว่าเราเข้ากันได้ ให้ ทุกอย่าง เข้ากันได้ทุกอย่าง ชอบอะไรเหมือนกัน มองตาก็รู้ มองตาก็รู้ เต็ม100เลยค่ะ หนูให้เต็มพันเลย ขิงค่ะเกล้าบอก ไม่ได้ขิงกันไม่ได้ขิงเลยนะคะ ค่ะ รู้สึกว่าสบายใจค่ะ ที่ได้ทำงานกับพี่แล้วก็แบบว่าคุยกันได้ทุกเรื่องค่ะ แล้วก็มีแบบว่าเริ่มแน่ใจแล้วก็มั่นใจจากที่ดูฟีดแบ็กแฟนคลับค่ะ ค่ะใช่ค่ะ จากที่เรามองเราก็ว่า2 คนนี้ดูถ้าทางเป็นไปได้รักกันจริง
ทะเลาะกันจริง แต่พอได้มาได้ยินคำยืนยันจากแฟนคลับก็ ค่ะ กล้าที่จะให้ร้อย มีว่าการกลับมาแก้ไขสำหรับมี่ไม่เชื่อค่ะ แต่เชื่อที่จะแก้ไขในอนาคต เราเรียนรู้ว่าพลาดตรงนี้และแก้ไขในอนาคตค่ะ เอามาเป็นบทเรียนประสบการณ์ชีวิตแล้วก็ทำให้มันดีขึ้นเรื่อยถ้าสำหรับเอย่าถ้ามองในแง่มุมของ ๆชีวิตจริง เราที่มีความจินตนาการละกันย่าขอมองในมุมของคนที่แบบแฟนตาซีนิดนึงถ้าสมมุติว่าอย่างเงี้ยค่ะว่าเราสามารถย้อนกลับมาได้อะถ้าเป็นคนที่เรารักจริงๆหรือว่าเป็นคนที่เขาสำคัญกับชีวิตเรามากๆจริงๆอะเราก็อยากจะย้อนกลับมาค่ะอยากจะทำบางสิ่งที่บางอย่างที่อาจจะพลาดหรือว่าไม่เคยได้ขอโทษไม่เคยได้พูดกับเขาเลยหรือว่าวันนั้นเขาอาจจะเสียไปแล้วหรือว่าไม่ได้อยู่กับเราแล้วเราอยากจะกลับมาก่อนวันนั้นอยากจะกลับมาทำให้เขาได้รู้ว่าความรักของเราที่มีกับเขาอ่ะมันมากแค่ไหนอย่างเงี้ยค่ะรู้สึกว่าไม่ได้เป็นแค่กับคนรักด้วยค่ะจะกับใครก็ตามแต่แบบกับเพื่อนกับพี่น้องหรือว่ากับคนที่อยู่รอบตัวเราเนี่ยค่ะถ้าเป็นคนที่เรารู้สึกว่าบางอย่างในอดีตที่เราผิดพลาดแล้วเราไม่เคยได้แก้หรืออยากจะแก้ก็อยากจะกลับมาบอกค่ะสูญเสียเขาไปตลอดกาลค่ะอย่างน้อยมีอะไรควรจะได้คุยกันบ้างอย่างน้อยจะได้รู้ความต้องการของเขาบ้างถ้าเขาไล่มาโอเคเรารู้ละเขาอยากจะไล่เราเขาต้องการแบบนี้เราให้ได้แต่ถ้าสูญเสียเขาไปเราไม่มีโอกาสได้ถามเขาเลยค่ะว่าเขาอยากได้อะไรหรือเราจะจากลากันอย่างน้อยก็ได้มีแบบคำลาหน่อยใช่ค่ะจำเหรอฮะจำว่าการทำเพื่อคนที่รักการเห็นคุณค่าของคนที่อยู่ข้างๆค่ะอยากให้โฟกัสกับคนที่อยู่ข้างๆมากขึ้นใช้ทุกวินาทีให้มีคุณค่าค่ะสำหรับเราไหมคะค่ะสำหรับเอย่ารู้สึกว่าอยากจะให้ทุกคนได้รับถึงความสนุกของซีรีส์เรื่องนี้แล้วกันค่ะเพราะว่าเป็นเรื่องราวที่พี่เมย์ได้เขียนมาแล้วอยากจะให้ทุกคนได้มองเห็นถึงอีกแง่มุมหนึ่งของตัวละครผู้หญิงคนหนึ่งที่มีความรักกับพี่ผู้หญิงคนหนึ่งที่สำคัญกับชีวิตเขามากๆเนี่ยค่ะอยากจะให้เห็นว่าความรักไม่มีที่สิ้นสุดความรักเป็นสิ่งที่สวยงามไม่ว่าจะเกิดขึ้นเวลาไหนตอนไหนหรือว่าจะย้อนกลับมาสุดท้ายแล้วมันก็เป็นความรักที่ยังคงอยู่ตลอดกาลเหมือนชื่อเรื่อง Love Beyond Dream ค่ะรักเหนือความฝันรักเหนือความฝันลองสปอยซีรีส์แบบว่าสปอยไปท่องอวกาศกันเถอะมันต้องตื่นเต้นแน่ๆค่ะโอ้ยไม่สปอยวิ่งไปพร้อมกับปืนค่ะไม่สปอยเลยตู้วิ่งไปพร้อมกับปืนค่ะเกือบไปโกโก้คันตู้จากตัวอย่างในทีล่าสุดค่ะดูเหมือนว่าความสัมพันธ์ของผู้จะดีขึ้นดูเหมือนแค่ดูเหมือนค่ะ แต่ภายในยังมีความไม่เข้าใจเต็มไปหมดใช่ค่ะแต่ดูเหมือนยังมีความค้างคาอยู่ค่ะแต่ฉากที่บันไดที่พี่มีนใส่เสื้อสีดำอันนั้นเป็นการทะเลาะที่แรงที่สุดแล้วค่ะเป็นซีนที่เราแบบทำกันบ้านกันหนักมากๆแล้วก็เป็นซีนที่ตัวละครของรันเองก็อยากที่จะบอกความในใจกับเขาแต่ว่ามันก็ยังมีความค้างคาอยู่ค่ะต้องมาแก้มันเหมือนมีอะไรบางอย่างที่ยังบอกกันไม่ได้และถ้าหวานมากๆที่จะมีขมปลายอันนี้ยังไม่รู้เลยค่ะขมปลายอาจจะเคยกินมะระไหมคะกินขมยังไงก็ขมอาจจะไม่มีทางหวานไปได้ผู้ใหญ่บางคนเขาบอกกินขมมากๆแล้วมันจะหวานค่ะอาจจะมะระเชื่อมไหมคะมะระเชื่อมแต่สุดท้ายก็ยังเป็นมะระค่ะแสดงว่าพี่ไม่เข้า
Love Beyond Dream Series นะคะ ค่ะ เรื่องนี้ค่ะทั้งผู้จัดทำแล้วก็ทั้งมี่กับเอย่าและนักแสดงสมทบคนอื่นๆค่ะ ค่ะ ตั้งใจทำกันมากเลยค่ะ กว่าจะผลิตซีรีส์เรื่องนี้ออกมา และพวกเราก็เต็มที่มากๆ อยากให้ทุกคนลองเปิดใจดูค่ะ ลองดูก่อน ถ้าชอบก็สามารถคอมเมนต์มาได้ค่ะ ค่ะ ใช่ก็ฝากซีรีส์เรื่องนี้ด้วยนะคะ ใช่ค่ะ ก็ขอฝาก Love Beyond Dream Series เพื่อเธออีกครั้งด้วยค่ะ มีทั้งหมด 7 เอพิโซดค่ะ บอกเลยว่าแต่ละเอพิโซดเนี่ยเข้มข้นมากๆ เปิดมาตั้งแต่ EP แรกก็พีคแล้วค่ะ อยากจะให้ทุกคนแบบเข้ามาดูกันตั้งแต่ EP 1 เลย แล้วก็ถ้าชอบซีนไหนชอบในโมเมนต์ไหนหรือว่าคำพูดไหนของตัวละครเนี่ยสามารถคอมเมนต์กันมาได้ค่ะ บอกเลยว่าแต่ละเรื่องราวเนี่ยแต่ละตอนอ่ะมีความหมายทั้งหมด เดี๋ยวพวกเราจะมาช่วยกันแก้ไข ใช่ แล้วก็ช่วยกันหาว่าใครเป็นคนฆ่าเลเน่นะคะ ตรงนี้แหละสนุกมากๆ คิดว่าถ้าทุกคนได้ดู EP 1 แล้ว ยังไงก็อยากดู EP 2 ค่ะ ใช่ค่ะ ถ้าได้ดู EP 2 แล้วก็อยากดู EP EP 3 ใช่ค่ะ ค่ะ ก็ขอฝากไว้ด้วยค่ะ ค่ะ Love Beyond Dream Series เพื่อเธออีกครั้งนะคะ สามารถติดตามได้นะคะ ดูได้บน YouTube มีเมวาย Official นะคะ ทุกวันพุธเวลา 2 ทุ่มตรงค่ะ หรือว่าอยากดูแบบยาวๆ รวดเดียวนะคะ สามารถดูได้ทาง iQIYI และ webaq.com ค่ะ ทุกวันพุธเวลา 3 ทุ่มตรงค่ะ ใช่ค่ะ แล้วก็ขอฝากเพลงของพวกเราด้วยนะคะ มี 2 เพลง OST นะคะ ชื่อเพลงว่าเพื่อเธอ Once Again นะคะ ร้องโดยเอย่าค่ะ แล้วก็อีกเพลงหนึ่งชื่อเพลงว่าเริ่มต้นใหม่นะคะร้องโดยพี่มี่กับเอย่าค่ะ ก็ขอฝากไว้ด้วยนะคะ สามารถไปรับฟังกันได้ทุกสตรีมมิ่งแพลตฟอร์มเลยค่ะ ใช่